สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาถักกระโปรงอีกสักตัวนะคะกระโปรงตัวนี้เป็นงานออเดอร์ของลูกค้านะคะไหมที่เราจะใช้วันนี้ก็เป็นไหมเลยอนกลอ5เส้นไม่ตีเกลียวเป็นไหมไล่โทนสีนะคะขนาดเส้นเท่ากับเบอร์18ค่ะไหมที่เราจะใช้ในการถักกระโปรงตัวนี้ประมาณ400กรัมนะคะเข็มที่เราจะใช้ก็เป็นเข็มหัว 1.25 มิลอุปกรณ์อย่างอื่นของเราก็จะมีกรรไกรตัดไหมสายวัดเข็มเก็บปลายไหมแล้วก็มาร์กเกอร์สำหรับมาร์กจุดสำคัญนะคะไหมชนิดอื่นๆก็สามารถนำมาถักกระโปรงตัวนี้ได้เช่นกันนะคะเรามาดูผังลายที่จะใช้ถักกันนะคะผังลายจะเป็นผังลายของลายพัดอีกชนิดหนึ่งเราจะยึดผังลายตัวนี้เป็นต้นแบบแต่กระโปรงที่เราจะถักเราจะมีการดัดแปลงแพทเทิร์นนิดนึงนะคะในการถักจะมีการขยายลายเพิ่มเติมและเพิ่มจำนวนหลัก F ในแถวที่4นะคะจากแพทเทิร์นจะมี F แค่1หลักแต่เราจะเพิ่มเป็น F 2หลักนะคะเรามาดูลักษณะของกระโปรงตัวนี้กันนะคะเอวจะเป็นเอวจ้ำใช้เชือกในการผูกตรงช่วงสะโพกจะมีการเพิ่มโซ่เพื่อขยายลายนะคะแล้วก็ตรงช่วงเหนือหัวเข่าจะมีการเพิ่มขยายลายเพื่อให้ตรงชายกระโปรงนั้นบานและย้วยออกไปอีกนะคะก่อนการขึ้นงานตัวกระโปรงจริงๆเราจะทำการเทสลายหรือทดลองถักลายงานต้นแบบดูก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ขนาดว่า1ช่วงลายของเรามีความกว้างความยาวกี่เซนกี่นิ้วนะคะเพื่อที่เราจะได้นำไปคำนวณรอบสะโพกดูว่ากระโปรงของเราจะใช้จำนวนช่วงลายกี่ช่วงลายนะคะการขึ้นงานต้นแบบหรือการทดลองลายเราจะขึ้นงานด้วยการถักโซ่ทั้งหมด49โซ่นะคะจะได้จำนวนลายดอกทั้งหมด4ช่วงลายดอกนะคะถักโซ่ไปให้ครบ49โซ่เลยนะคะเมื่อได้โซ่จำนวนครบ49ห่วงโซ่แล้วเรานับถอยหลังลงมาห่วงโซ่ที่3ตรงนี้นะคะแล้วใช้เล็บจิกไว้แบบนี้นะคะแล้วถักโซ่ต่อไปอีก6โซ่นะคะ4 5 6แล้วถักเอ็กลงตรงที่เราใช้เล็บจิกไว้ตรงนี้ค่ะแทงเข็มแล้วก็ถัก X ลงไปตรงนี้เลยนะคะเราจะเริ่มแถวที่2แล้วค่ะแล้วก็ถักโซ่2นับไป1 2 3 4ตรงห่วงโซ่ที่4นี้นะคะถัก F ทั้งหมด5หลักนะคะถัก F ลงตรงจุดนี้5หลักค่ะ1 2 3 4 5พอได้ครบ5หลักแล้วถักโซ่อีก2โซ่ค่ะ1 2นับโซ่ไปอีก4โซ่ค่ะ1 2 3 4ถัก X ลงหลักที่4ตรงนี้นะคะตรงห่วงโซ่ที่4เนี่ยค่ะต่อไปก็จะถักโซ่5นะคะ2 3 4 5นับห่วงโซ่ไปอีก4หลักนะคะ1 2 3 4ถัก X ลงหลักที่4เนี่ยค่ะแล้วถักโซ่2นับห่วงโซ่ไปอีก4หลัก1 2 3 4ถัก F นะคะตรงนี้ถัก F 5หลักลงจุดเดียวกันตรงนี้นะคะ2 3 4 5พอได้5หลักก็ถักโซ่2นับไปอีก4หลักเหมือนเดิมค่ะถัก X ลงนี้นะคะแล้วจะถักวนไปจนจบแถวแบบนี้นะคะแถวที่2ที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อถักมาจนจะจบแถวที่2แล้วมันจะเหลือโซ่อยู่2ห่วงโซ่นะคะถักโซ่2แล้วพันหัวเข็ม2ครั้งแทงเข็มลงตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะปลด1ปลด2แล้วปลด3มันจะได้หลักขึ้นมาเป็นแบบนี้ต่อไปถักโซ่3นะคะ1 2 3พลิกชิ้นงานกลับค่ะพันหัวเข็ม1ครั้งถัก F ลงตรงหลักแรกตรงนี้ค่ะ F1 ถักขั้นด้วยโซ่1นะคะโซ่1แล้วถัก F ลงหลักถัดไปเลยค่ะถักขั้นด้วยโซ่1จนครบ5หลักนะคะตรงจุดนี้ถัก F ขั้นด้วยโซ่1 5หลักค่ะหลักที่3
โซ่หนึ่งหลักที่สี่ถักขั้นด้วยโซ่หนึ่งหลักที่ห้าพอครบห้าหลักแล้วถักโซ่สองค่ะหนึ่งสองแล้วถัก x ลงตรงโซ่ห้าตัวนี้ค่ะสอดเข็มแล้วก็ควักไหมออกมาแบบนี้เลยนะคะโซ่สองถัก f ลงหลักแรกตรงนี้ค่ะแล้วก็ถักขั้นด้วยโซ่หนึ่งถักสลับไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะลักษณะของงานแถวที่สามที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเมื่อถักแถวที่สามจนจะจบแถวแล้วถักโซ่สองโดยการนับโซ่ไปหนึ่งสองสามแทงเข็มลงตรงห่วงโซ่ที่สามนี้นะคะแทงเข็มแล้วควักไหมออกมาเป็นการถัก x ลงตรงจุดนี้ค่ะแถวต่อไปจะขึ้นต้นด้วยโซ่สี่นะคะหนึ่งสองสามสี่แล้วพลิกชิ้นงานกลับค่ะแถวที่สี่นี้เราจะมีการดัดแปลงแพทเทิร์นนะคะจาก f หนึ่งหลักเป็น f สองหลักนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วก็แทงเข็มลงตรง f หลักแรกหลักนี้นะคะจำนวนสองหลักนะคะหนึ่งสองแล้วค่อยรวบเป็นหลักเดียวนะคะแบบนี้นะคะถักขั้นด้วยโซ่สองค่ะหลักต่อไปถัก f สองหนึ่งสองแล้วก็รวบเป็นหนึ่งหลักถักขั้นด้วยโซ่สองถักแบบนี้จนครบห้าหลักเลยนะคะถักลงตรงปลายหลักตรงนี้เลยนะคะหลักที่สามโซ่สองหลักที่สี่ f สองหลักถักขั้นด้วยโซ่สองหลักที่ห้าหลักสุดท้ายแล้วนะคะสองหลักงานของเราที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเราก็จะได้หนึ่งช่วงลายดอกต่อไปถักขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งถัก f สองหลักตรงหลักแรกตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ f ลงสองครั้งลงจุดเดียวกัน f หลักที่หนึ่ง f หลักที่สองลงจุดเดียวกันและรวบเป็นหนึ่งกลีบดอกนะคะแล้วก็ถักขั้นด้วยโซ่สอง f สองหลักรวบเป็นหนึ่งแล้วถักขั้นด้วยโซ่สองถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะลักษณะงานที่ได้ของแถวที่สี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพอถักมาจนจะจบแถวที่สี่แล้วเราจะพันหัวเข็มสองครั้งแทงเข็มลงตรงจุดนี้นะคะปลดหนึ่งปลดสองปลดสามแถวต่อไปขึ้นต้นด้วยโซ่สามนะคะหนึ่งสองสามโซ่สามเป็นหลักแรกนี่นะคะพลิกชิ้นงานกลับค่ะหลักที่สองถัก f ลงตรงช่องโซ่ตรงนี้นะคะสองหลักหลักที่สองนับเป็นหลักที่สองหลักที่สามหลักที่สี่ลงตรงปลายกลีบนะคะแทงเข็มลงตรงปลายกลีบตรงนี้หนึ่งหลักค่ะเป็นหลักที่สี่หลักที่ห้าหลักที่หกลงตรงช่องโซ่ตรงนี้นะคะห้าหกหลักที่เจ็ดลงตรงปลายกลีบค่ะเจ็ดหลักที่แปดหลักที่เก้าตรงช่องโซ่ตรงนี้นะคะแปดเก้าหลักที่สิบลงตรงปลายกลีบตรงนี้ค่ะหลักที่11 12ลงตรงช่องโซ่ตรงนี้นะคะตรงปลายกลีบถัดไปไม่ต้องลงนะคะลงตรงเราจะลงตรงจุดนี้เลยค่ะตรงโซ่หนึ่งตรงนี้ระหว่างดอกเนี้ยค่ะเป็นหลักที่13นะคะตรงรอยต่อระหว่างดอกเราจะเว้นตรงปลายกลีบนะคะลงตรงช่องโซ่ถัดไปเลยค่ะ2แล้วก็ปลายกลีบหนึ่งช่วงลายจะมีทั้งหมด12หลักนะคะเราจะได้ f ทั้งหมด12หลักถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
พอถักมาจนจะจบแถวนี้แล้วพันหัวเข็ม2 ครั้งแทงเข็มลงตรงจุดนี้นะคะแล้วก็ปลด1ปลด2ปลด3แถวต่อไปถักโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6พลิกชิ้นงานกลับค่ะนับไป2 หลักนะคะ1 2 x ลงหลักที่2ค่ะต่อไปถักโซ่2นะคะ1 2แถวนี้จะเป็นแถวที่2ของลายนะคะพันหัวเข็ม1 ครั้งนับไป4 หลัก1 2 3 4ถัก F ลงหลักที่4ตรงนี้นะคะมันจะอยู่ตรงกึ่งกลางของดอกพอดีถัก F ตรงนี้5 หลักค่ะหลักที่1 2 3 4 5พอได้ครบ5 หลักถักโซ่2ค่ะนับไป4 หลัก1 2 3 4ถัก x ลงหลักที่4ตรงนี้ค่ะแล้วถักโซ่5นะคะตรงช่วงรอยต่อระหว่างดอก1 2 3 4 5นับไปอีก4 หลัก1 2 3 4ถัก x ลงหลักที่4ตรงนี้นะคะงานก็จะออกมาเป็นแบบนี้ต่อไปถักโซ่2ค่ะ1 2นับหลักไป4 หลักถัก F ลงหลักที่4ตรงนี้จำนวน5 หลักนะคะลงจุดเดียว5 หลักมันจะอยู่ตรงกึ่งกลางของดอกพอดีถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยนะคะพอถักจบแถวที่2เราก็จะวนไปถักแถวที่3และ4ให้จบช่วงลายเราจะได้2ช่วงลายนะคะงานตัวอย่างของเราถักแค่2ช่วงลายก็พอเราได้งานตัวอย่างของเราแล้วนะคะเราก็จะนำมาวัดขนาดว่า1ช่วงลายของเรามีขนาดเท่าไหร่งานตัวนี้ขนาด1ช่วงลายดอกจะได้อยู่ที่4 เซนติเมตรนะคะ2 ดอกก็จะเป็น8 เซนติเมตรส่วนความยาวของตัวกระโปรงเราจะวัดแบบนี้นะคะวัดในแนวตั้งแบบนี้ค่ะ2 แถว2 ช่วงดอกแบบนี้จะอยู่ที่5 เซนติเมตรเมื่อเราทราบขนาดของลายดอกแล้วเราสามารถคำนวณรอบสะโพกได้เลยนะคะว่ารอบสะโพกของเราจะใช้จำนวนดอกทั้งหมดจำนวนช่วงลายทั้งหมดกี่ช่วงลายนะคะโดยการนำรอบสะโพกตั้งหารด้วยขนาดของดอกนะคะเช่นรอบสะโพก112 เซนติเมตร1ช่วงลายเท่ากับ4 เซนก็112หารด้วย4เท่ากับ28 ลายดอกนะคะแต่การขึ้นงานจริงๆของเราจะขึ้นเป็นแบบห่วงโซ่นะคะ1ช่วงลายจะมี3ห่วงโซ่เพราะฉะนั้น28คูณ3ได้เท่ากับ84ห่วงโซ่นะคะกระโปรงตัวนี้เราจะขึ้นงานทั้งหมด84ห่วงโซ่ได้รอบสะโพกที่112 เซนติเมตรหรือเท่ากับ44 นิ้วนะคะเรามาเริ่มตัวกระโปรงด้วยการถักห่วงโซ่ทั้งหมด84ห่วงโซ่นะคะถักโซ่3ค่ะพันหัวเข็ม2 ครั้งแทงเข็มลงหลักแรกตรงนี้นะคะปลดทีละ2ห่วงปลด1ปลด2ปลด3ปลดครั้งที่3ก็จะได้1ห่วงโซ่แบบนี้นะคะโซ่3พันหัวเข็ม2 ครั้งแทงเข็มลงตรงนี้นะคะมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้แทงเข็มควักไหมปลด1ปลด2ปลด3ก็จะได้2ห่วงโซ่ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบตามจำนวนห่วงโซ่ที่เราต้องการนะคะเมื่อได้จำนวนห่วงโซ่ครบตามที่เราต้องการแล้วเราจะนำมาเชื่อมต่อกันเป็นวงกลมนะคะโดยค่อยๆจับไล่ห่วงโซ่ไปแบบนี้นะคะเพื่อที่จะให้ชิ้นงานของเรามันไม่บิดนะคะห่วงโซ่ของเรามันไม่บิดค่อยๆไล่ไปแบบนี้นะคะเราจะเชื่อมต่อกันโดยการนำปลายตรงนี้มาเชื่อมกันแบบนี้นะคะแทงเข็มลงไปตรงจุดนี้นะคะแล้วก็ควักไหมดึงไหมผ่านออกมาเลยค่ะทำการเลื่อนห่วงไป2 ครั้งนะคะแทงเข็มลงตรงโซ่ตรงนี้1 ครั้งที่1ครั้งที่2สอดเข็มลอดไปตรงนี้เลยค่ะควักไหมจุดเริ่มต้นงานของเราก็จะไปอยู่ตรงกึ่งกลางห่วงโซ่พอดีขึ้นต้นแถวที่2ด้วยโซ่2
พันหัวเข็ม1 ครั้งถัก F ลงห่วงโซ่ถัดไปจำนวน5 หลักนะคะ1 2 3 4 5พอได้ครบ5 หลักถักโซ่2 โซ่ค่ะถัก X ลงห่วงโซ่ถัดไปแล้วก็ถักโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ถัก X ลงห่วงโซ่ถัดไปแล้วโซ่2ค่ะและทำการถัก F ลงห่วงโซ่ถัดไปจำนวน5 หลักถักวนซ้ำไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะแถวนี้จะนับเป็นแถวที่2นะคะตัวอย่างเราจะขึ้นงานด้วยการถักโซ่แต่ว่าตัวกระโปรงจริงๆเราจะขึ้นงานด้วยการถักห่วงโซ่นะคะมันจะเป็นการง่ายต่อการขึ้นงานค่ะลักษณะของงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเมื่อถักมาจนจะจบแถวที่2แล้วเราจะปิดแถวที่2โดยการถักโซ่2พันหัวเข็ม2 ครั้งแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะคะแทงเข็มลงไปแล้วก็ควักไหมปลด1ปลด2แล้วก็ปลด3เราจะขึ้นงานตรงจุดกึ่งกลางได้พอดีนะคะแถวที่3โซ่2ค่ะถัก F ลงหลักแรกตรงนี้นะคะถักขั้นด้วยโซ่1ค่ะถัก F ลงหลักที่2ถักขั้นด้วยโซ่1แถวนี้จะถัก F ลงหลักต่อหลักแล้วถักขั้นด้วยโซ่1จำนวน5 หลักนะคะหลักที่3ถักขั้นด้วยโซ่1หลักที่4ถักขั้นด้วยโซ่1หลักที่5ครบ5 หลักถักโซ่2นะคะ1 2ถัก X ลงโซ่ตรงนี้เลยค่ะโซ่2พันหัวเข็ม1 ครั้งถัก F ลงหลักแรกถักขั้นด้วยโซ่1ถักวนไปแบบนี้จนจบแถวที่3เลยนะคะพอถักมาจบแถวที่3ทำการปิดแถวที่3แทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านแบบนี้นะคะทำการเลื่อนห่วงไป3 ครั้งนะคะแทงเข็มลงตรงช่องโซ่ตรงนี้1 2ครั้งที่3แทงลงตรงปลายหลัก F ตรงนี้นะคะขึ้นงานแถวที่4ด้วยการถักโซ่3พันหัวเข็ม1 ครั้งแทงเข็มลงตรงหลักเดิมนะคะนับเป็นหลักที่2รวบเป็น1 กลีบได้1 กลีบดอกแรกนะคะถักขั้นด้วยโซ่2พันหัวเข็ม1 ครั้งถัก F ลงหลักถัดไปจำนวน2 หลักนะคะ1 2หลักรวบเป็น1ถักขั้นด้วยโซ่2ถักแบบนี้จนครบ5 หลักนะคะหลักที่3ถักขั้นด้วยโซ่2หลักที่4 F ครั้งที่1 F 2รวบเป็น1ถักขั้นด้วยโซ่2หลักที่5 F หลักแรก F หลักที่2รวบเป็น1 กลีบถักขั้นด้วยโซ่1นะคะตรงช่วงรอยต่อระหว่างดอกแล้วถัก F 2หลักลงหลักถัดไปของดอกถัดไปเลยนะคะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเมื่อถักมาจนจบแถวที่4ทำการแทงเข็มแล้วปิดแถวที่4แบบนี้นะคะแทงเข็มดึงไหมผ่านขึ้นต้นแถวต่อไปด้วยการถักโซ่3แล้วถัก F ลงช่องโซ่ตรงนี้จำนวน2 หลักนะคะตรงปลายกลีบอีก1 หลักแล้วถัก F ลงตรงช่องโซ่2ปลายกลีบ1นะคะ1 ช่องลายจะมีทั้งหมด12 หลักนะคะปลายกลีบ1 หลักช่องโซ่2 หลักปลายกลีบอีก1 หลักช่องโซ่2 หลักตรงปลายกลีบตรงรอยต่อระหว่างดอกตรงนี้ไม่ต้องลงตรงปลายกลีบตรงนี้นะคะให้ลงตรงกลางระหว่างดอกตรงนี้เลย1 หลักแล้วก็ไปลงตรงช่องโซ่ตรงนี้2 หลักเลยนะคะตรงปลายกลีบเราจะเว้นตรงรอยต่อ2 หลักนะคะถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะลักษณะงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
เมื่อถักจบแถวเราทำการปิดงานโดยการแทงเข็มแล้วดึงไหมผ่านแบบนี้ทำการเลื่อนห่วงไป2 ครั้งนะคะ1 2จุดเริ่มงานของเราจะบาอยู่ตรงจุดตรงปลายกลีบแรกนี้นะคะขึ้นงานแถวต่อไปด้วยการถักโซ่2นับไป4 หลักนะคะถักเอฟลงหลักที่4จำนวน5 หลักนะคะมันจะตรงกึ่งกลางระหว่างดอกพอดีเอฟ5 หลักค่ะ2 3 4 5ถักโซ่2นับไป4 หลักถัก x ลงหลักที่4ตรงนี้นะคะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นับไป4 หลัก1 2 3 4ถัก x ลงหลักที่4ถักโซ่2พันหัวเข็ม1 ครั้งนับไป4 หลักถัก f ลง5 หลักตรงจุดหลักที่4นี้นะคะ f 5 หลักถักวนไปแบบนี้จนจบแถวนะคะพอจบแถวที่2แบบนี้แล้วเราก็จะถักวนไปแถวที่3แถวที่4แล้วก็เริ่มแถวที่1ใหม่นะคะตรงช่วงลายตรงนี้จะมีการขยายลายตรงช่วงสะโพกโดยการเพิ่มจำนวนโซ่ในบางจุดของลายนะคะเมื่อเราถักความยาวได้20 แถวแล้วเราจะเพิ่มจำนวนโซ่ตรงแถวนี้นะคะตรงจุดนี้จาก2 โซ่เป็น3 โซ่คือเริ่มเพิ่มจำนวนโซ่ในแถวที่22นะคะหรือในช่วงลายที่1 2 3 4 5 6ในช่วงลายที่6นะคะแถวที่22เราจะเพิ่มจำนวนโซ่เลยนะคะจาก2 โซ่ตรงจุดนี้เป็น3 โซ่แถวที่22แถวที่23เราก็จะเพิ่มจำนวนโซ่เหมือนกันเป็น3นะคะตั้งแต่แถวที่22เราจะทำการขยายลายโดยการเพิ่มจำนวนโซ่จาก2 โซ่เป็น3 โซ่แค่2 จุดเท่านั้นนะคะถักจนกว่าจะได้ความยาวเหนือระดับหัวเข่าแล้วเราจะมีการขยายลายเพิ่มจำนวนหลักเพื่อที่จะให้ตรงช่วงชายกระโปรงของเรานั้นมีความบานและย้วยออกไปอีกระดับหนึ่งนะคะกระโปรงตัวนี้จะทำการขยายตรงชายกระโปรงในแถวที่62นะคะหรือประมาณช่วงลายที่16นะคะจะมีการเพิ่มจำนวนหลักของดอกและเพิ่มจำนวนโซ่ขึ้นด้วยนะคะความยาวตรงจุดที่เราจะขยายมันขึ้นอยู่กับผู้สวมใส่ด้วยนะคะว่ามีความสูงที่เท่าไหร่ต้องการความยาวของกระโปรงขนาดเท่าไหร่นะคะอันนี้ไม่ฟิกตายตัวนะว่าต้องเริ่มขยายในแถวที่62นะคะอาจจะสั้นกว่านั้นหรือยาวกว่านั้นก็ได้นะคะการถักขยายลายตรงช่วงชายกระโปรงการถักเก็บลายริมแล้วก็การถักตรงช่วงเอวขอมาต่อใน EP หน้านะคะใน EP นี้ขอให้เพื่อนๆถักความยาวของกระโปรงให้ได้ตามที่ต้องการแล้วเรามาเจอกันใน EP หน้านะคะ